ปรับให้ปี 2026 เนี่ยเป็นปีที่สงบมากขึ้นพิลาทิสให้น้อยลงยากฉันทำไม่ได้หรอกมีความรู้สึกเบิร์นเอาท์โฟกัสที่วันนี้วันเดียวว่าวันนี้ต้องทำอะไรสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์แรกของปี 2026 นะคะต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะหวังว่าจะได้พักจะได้ปิดเทอมได้หยุดเทศกาลกันแบบมีความสุขแล้วก็พร้อมไหม แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาทำงานเต็มตัวแล้วก็ฟันฝ่าปี 2026 ไปด้วยกันอีกปีหนึ่งนะคะด้วยความที่สิ้นปีเนี่ยเทรนด์นี้กำลังมามากๆก็เลยอยากจะมาพูดคุยแชร์สิ่งที่เราเซตไว้ในปีนี้เหมือนกันก็คือสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในปี 2026เหมือนพอเทรนด์นี้มันมาใช่ไหมเราก็เลยมาลองนั่งรีเฟล็กกับตัวเองว่าโอเคปี 2025 เป็นยังไงบ้างมีอะไรที่อยากจะไปต่อแล้วก็มีอะไรที่ไม่อยากให้มันได้ไปต่อในปีใหม่นี้บ้างก็เลยสรุปมาได้ทั้งหมด8อย่างด้วยกันนะคะเอาจริงๆคำว่าสิ่งที่ไม่ได้ไปต่ออีกใจความหนึ่งก็คือทำให้มันน้อยลงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยในหัวข้อนี้ก็คือการเที่ยวต่างประเทศอันนี้ต้องบอกว่าเป็นลิสต์ที่ personal มากๆส่วนตัวนัดเองรู้สึกว่าการเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ energy เยอะมากอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น personality ของเราเองงานอดิเรกที่เราชอบทำสังคมที่เราชอบอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนนะกับครอบครัวกับเพื่อนกับทริปที่เป็นทำงานคือไม่ว่าจะเป็นทริปไหนๆนะคะเรารู้สึกว่าการไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะเป็นอะไรที่ใช้พลังงานเยอะมากๆแล้วปี 2025 เนี่ยนัดไปทั้งหมด7ทริปด้วยกันมันอาจจะน้อยสำหรับคนอื่นหรือว่าอาจจะน้อยสำหรับสายอินฟูที่ทำท่องเที่ยวหรือว่าใครที่ไปเที่ยวบ่อยกว่านัดนะคะแต่นัดรู้สึกนับถือทุกคนที่ไปเที่ยวได้บ่อยมากๆขนาดนั้นเพราะว่าขนาดปี 2025 นัดไปเที่ยว7ทริปเนี่ยนัดเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆก็เลยมานั่งวิเคราะห์กับตัวเองว่าทำไมเราถึงรู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นในการเดินทางมันอาจจะเป็นเพราะว่านัดเป็นคนชอบไปจับจุดตรง pre vacation กับ post vacation คือก่อนที่เราจะไปเที่ยวสักที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการหน้าและหลังของก้อนเที่ยวอยู่นะคะก่อนที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยเราจะต้องจัดเสื้อผ้าต้อง fitting ชุดคือมันก็สนุกแหละแต่ว่าห้องแต่งตัวก็จะรกมากแล้วก็มันจะต้องมีการแพลนคอนเทนต์นู่นนี่นั่นต่างๆเพื่อที่เราจะไปทำที่ต่างประเทศเราจะต้องขับรถเดินทางไปที่สนามบินแล้วก็จะต้องนั่งเครื่องอีกนานมากๆกว่าจะไปถึงที่หมายที่เราจะไปเที่ยวแล้วพอไปเที่ยวโอเคตรงนั้นสนุกได้ประสบการณ์ได้เปิดหูเปิดตาเยอะมากแล้วมันก็จะมี post vacation อีกที่เป็นแบบต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าต้องไปนั่งรอที่สนามบินอีกรอบต้องขึ้นเครื่องกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ต้องกระจายของในกระเป๋าเดินทางของเรากลับสู่ที่สู่ทางที่มันควรจะเป็นเชื่อไหมว่ากระเป๋าเดินทางของนัทเนี่ยเวลาไปแต่ละทริปนะคะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งในการเคลียร์กระเป๋าให้มันกลับมาโล่งเหมือนเดิม เนี่ยแหละเพราะนัทแบบเป็นคนชอบไปโฟกัสกับอะไรตรงนั้นอะแล้วรู้สึกว่ามันกิน energy เรามากๆเลยแต่ถ้าเกิดมันมีทริปจำเป็นหรือฉุกละหุกอะไรเราก็อยากจะไปนะคะแต่ว่าก็อาจจะขอไปให้น้อยลงแล้วก็ไม่เชิงว่าเราจะปิดกั้นการท่องเที่ยวซะขนาดนั้นเพราะจะเปลี่ยนจากท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเป็นเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็เป็นการเที่ยวแบบช้าๆจอยๆสงบมากขึ้นไปแบบนอนรับลมเย็นๆมีชาสักแก้วข้างๆหนังสือดีๆสักเล่มลมโกกผมเบาสบายแบบไม่ต้องเปิดแอร์นอนฟังเสียงจิ้งหรีดนกไม้อะไรใดๆอยู่ข้างนอกแล้วไม่ต้องขยับไปไหนเลยฟิน for in fin หรืออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นแบบถ้าเกิดอายุน้อยกว่านี้ก็อาจจะมีความ enjoy กับการเที่ยวนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นประมาณนี้แล้วแหละต่อไปอย่างที่2นะคะที่จะไม่ได้ไปต่อก็คือ say yes ทุกอย่างต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วการ say yes มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็นัดเห็นหลายๆคนหลายๆพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าพี่ๆน้องๆคนไทยนะคะหรือเพื่อนๆเราก็บอกว่าการ say yes เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ค้นพบเพื่อนใหม่ได้ค้นพบสังคมได้พบโอกาสในการทำงานได้ค้นพบสิ่งดีๆในชีวิตเยอะมากซึ่งนัดการันตีเลยว่ามันจริงเพราะว่าปี 2025 เป็นปีที่ say yes เยอะมากๆเราได้ประสบการณ์ชีวิตเยอะมากๆในทุกๆด้านเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นในเมื่อปี 2025 เราเคย say yes เยอะมากๆมาแล้วปี 2026 ก็เลยจะ
คิดว่าจะ say yes ให้น้อยลงสักนิดหนึ่งเพราะว่าในช่วงสิ้นปี 2025 ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนัทเคยทำคลิป work right balance ไว้ซึ่งสิ่งที่สำคัญในชีวิตนั้นมันจะมี3ก้อนมันจะมีเรื่องของ work การทำงานความสัมพันธ์ครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอีกก้อนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือตัวเองซึ่งใน3ก้อนเนี้ยเราได้ทำทุกอย่างเลยในปี 2025 ได้ทำงานเยอะมากได้ connection ได้ความสัมพันธ์ relationship เยอะมากแต่ว่าในวงที่เป็นวงของตัวเองน้อยมากเลยที่ได้ทำน้อยจนกลายเป็นว่าสิ้นปีมีความรู้สึกเบิร์นเอาท์จริงๆทั้งที่ไม่ได้รู้สึกมานานแล้วจนผู้จัดการจับได้ว่าเบิร์นเอาท์ใช่ไหมเราก็ยอมรับว่าจริงคุณเมเน่ดิฉันเบิร์นเอาท์แล้วนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคปี 2025 เราทำอะไรได้เต็มที่มากๆแล้วเราก็เลยอยากจะปรับให้ปี 2026 เนี่ยเป็นปีที่สงบมากขึ้นแล้วก็เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างในวงกลมที่เป็นตัวเราเองมากยิ่งขึ้นไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถแนะนำแบบไหนได้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเซตปีหนึ่งให้เป็น say yes ได้เลยนะคะลองดูหรือว่าถ้าเกิดใคร say yes มาทั้งปีแล้วปีนี้จะปรับเป็น say yes น้อยลงก็ได้ลิสต์พวกนี้เป็น personal มากๆไม่จำเป็นต้องทำตาม ต่อไปนะคะอย่างที่3ที่จะไม่ได้ไปต่อก็ไม่เชิงว่าไม่ได้ไปต่อหรอกแต่ว่านัดอยากจะพิลาทิสให้น้อยลงเพราะว่าปีที่แล้วชอบเล่นพิลาทิสมากแบบรู้สึกว่าได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเล่นบ่อยรู้สึกว่าแขนขาเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นปวดหลังน้อยลงออฟฟิศซินโดรมน้อยลงซึ่งเป็นที่น่าประทับใจมากนะคะแต่กลายเป็นว่าด้วยความที่พิลาทิสอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเพราะว่าชอบใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราแบบอาจจะไม่ได้ฝึกอัตราการเต้นของหัวใจจากการคาร์ดิโอสักเท่าไหร่หรือบางทีนะไปเห็นใน TikTok ที่ผู้หญิงเขาแบบเล่นเดดลิฟต์อะไรกันอย่างเงี้ยแล้วหุ่นเขาสวยมากมันก็เลยเป็นโกใหม่ๆว่าโอเคปีนี้พิลาทิสที่เราชอบก็ยังคงอยู่แต่ว่าขอน้อยลงหน่อยแล้วก็สลับอย่างอื่นบ้างก็คือสลับกับเวทหรือว่าสลับกับคาร์ดิโอบ้างอย่าเล่นแต่พิลาทิสอย่างเดียวจากปกติปีก่อนเนี้ยจะหาแต่คลิปออกกำลังกายแนวพิลาทิสแล้วก็ไปคลาสที่เป็นพิลาทิสตลอดเลยปี 2026 ก็คงจะเปลี่ยนให้มันมีความวาไรตี้ในการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะเอาจริงก็ควรออกกำลังกายให้มันครบทุกหมวดหมู่เนาะทั้งแบบการสร้างกล้ามเนื้อการกระตุ้นการเต้นของหัวใจหรือว่าการสร้างความยืดหยุ่นกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่อะไรเงี้ยเราควรทำให้มันครบวงจรมากขึ้นอย่างต่อไปนะคะที่จะไม่ได้ไปต่อก็คือเซตความคิดที่ว่ายากเท่ากับทำไม่ได้เจ้าคำเนี้ยนัดฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะฟุ้งฝันฟุ้งสวยยากไม่ใช่เท่ากับทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปีที่แล้วนัดมีเซตความคิดอย่างนี้กับเรื่องบางเรื่องจริงๆว่าฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอกนัดมีอคติไปเลยกับเรื่องบางเรื่องที่นัดรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากแต่แบบกลายเป็นว่านัดคิดผิดอย่างแรงคิดผิดกับตัวเองมากๆแล้วก็รู้สึกว่าตายแล้วปี 2026 ฉันจะมีความคิดนี้อยู่ในเซตในหัวไม่ได้แล้วเพราะว่าปีที่แล้ว2025นัดสร้างหลักฐานให้ตัวเองชิ้นใหม่สดๆร้อนๆมาได้เลยว่ายากไม่ได้เท่ากับทำไม่ได้นัดอยากเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังมากเลยนะคะนัดเข้าใจคำเนี้ยอย่างถ่องแท้มากขึ้นเพราะว่าช่วงสิ้นปีที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกกับธันวาคมค่ะเป็นช่วงที่นัดทำแพลนเนอร์เล่มของปี 2026 ซึ่งการทำแพลนเนอร์เนี่ยนัดทำมาทั้งหมดประมาณ6 ปี 6 เล่มแล้วซึ่งเล่มที่6ณปัจจุบันที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดเนี่ยเป็นเล่มแรกที่นัดมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนโปรแกรมออกแบบแพลนเนอร์ซึ่ง 1-5 ปีก่อนนัทไม่เคยมีความคิดนี้เลยเพราะนัทรู้สึกว่าการเปลี่ยนโปรแกรมมันเป็นอะไรที่เรื่องใหญ่เรื่องเยอะต้องมานั่งเรียนอะไรใหม่หมดเลยต้องมาแบบนั่งทำความรู้จักเครื่องมือใหม่หมดเลยแล้วก็เราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราไปเรียนรู้โปรแกรมใหม่โปรแกรมใหม่มันจะสามารถเสิร์ฟความต้องการในการออกแบบให้เราได้เท่ากับปีที่1ถึงปีที่5ที่เราใช้โปรแกรมเดิมหรือเปล่าแต่ด้วยอะไรบางอย่างก็เลยทำให้รู้สึกว่าปีที่6มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างซึ่งมันชื่อโปรแกรมว่า Affinity Publisher พอนัดเห็นอินเทอร์เฟซของโปรแกรมนัดพูดกับตัวเองเลยว่ายากฉันทำไม่ได้หรอกพูดเลยเพราะว่านัทเป็นคนมีอคติกับโปรแกรมประเภทนี้โปรแกรมที่อะไรก็ตามที่มันหน้าตาเหมือนตระกูล Adobe เพราะนัทใช้ตระกูล Adobe ไม่เป็นเลยแล้วเจ้าโปรแกรม Affinity เนี่ยหน้าตามันก็ดันคล้ายกับAdobe มากแบบพวกแผงเครื่องมืออะไรเงี้ยนั่นเลยรู้สึกว่าโอ้โหยากแน่ๆฉันทำไม่ได้แน่ๆแต่ว่าก็อยากลองก็เลยลองสักตั้งเราก็เลยไปลองลงเรียนไอ้เจ้าโปรแกรมนี้นัดเรียนไปได้3 วันมั้งอยากจะปามันทิ้งโปรแกรมอะไรทำไมมันยากขนาดนี้แล้วก็รู้สึกและทุกครั้งที่เรียนทุกครั้งที่เข้าไปเรียนวันที่1วันที่2วันที่3ก็รู้สึกว่า
จะเลิกเรียนดีไหมจะกลับไปใช้โปรแกรมเดิมดีไหมไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้วเสียเวลาเรียนเดี๋ยวจะยิ่งทำแพลนเนอร์ไม่ทันเข้าไปใหญ่แต่ด้วยบุญบาปอะไรก็ตามแต่ค่าเรียนแพงมากก็เลยไม่สามารถถอดใจในเร็ววันได้ก็เลยโอเคกัดฟันเรียนต่อไปให้มันจบคอร์สแล้วก็ต้องมานั่งลองทำเองขึ้นหน้าที่1จาก500หน้าแพลนเนอร์เองในโปรแกรมใหม่ซึ่งแบบงูปลามากจนนัดใช้โปรแกรมเนี้ยทำโปรแกรมเนี้ยไปเรื่อยๆจนเข้าสู่วันที่21จนแพลนเนอร์มันเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันเริ่มคุ้นมือมันเริ่มแบบกดโน่นคลิกนี่คล่องตัวมากขึ้นเพราะว่านัดอยู่กับเขามาประมาณแบบ21วันแล้วอะแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็ได้ไฟนอลเป็นแพลนเนอร์เล่ม500กว่าหน้าออกมาที่มันแบบมีเครื่องมือในโปรแกรมเยอะมากที่มันทำให้เราทุ่นแรงทุ่นเวลาแล้วทำให้งานของเรามันแบบสวยกว่าเดิมอ่ะแบบอยากจะแบบคือแบบภูมิใจมากแบบภูมิใจที่เล่มเสร็จด้วยแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองไม่ถอดใจด้วยอะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็เป็นหลักฐานชิ้นใหญ่ที่แบบเราเอามายื่นให้กับตัวเองได้เลยว่าเห็นไหมอะไรที่เธอว่ายากเธอทำได้มันก็เลยทำให้นัดสรุปใจความจากเรื่องราวตรงนี้ได้ว่าอะไรที่มันยากคือมันยากแหละแต่มันจะไม่เท่ากับเราทำไม่ได้เราอาจจะแค่ไม่ชินมือเราอาจจะแค่ยังไม่มีเวลากับมันมากพอเราก็เลยคิดว่าโอเคถ้าต่อจากนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เราอยากลองทำแล้วรู้สึกว่ามันยากเรารู้สึกได้แต่ต้องให้เวลาเขาสักหน่อยต้องลองทำความเข้าใจเขาต้องลองชินมือกับเขาสักหน่อยเขาอาจจะเข้ามือเราหรืออาจจะไม่เข้ามือเราเอาจริงคือเราก็ไม่จำเป็นต้องถนัดทุกอย่างหรือว่าทำเป็นให้มันได้ทุกอย่างขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องไหนที่ทุกคนแบบอยากทำจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันยากให้เวลาเขาหน่อยจริงๆมันอาจจะได้ไปต่อหรือมันอาจจะไม่ได้ไปต่อก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้ามันได้ไปต่อล่ะแล้วถ้ามันไปต่อได้ดีมากๆล่ะมันจะแบบสะใจแบบลองดูสักตั้งให้สิ้นสงสัยไม่เสียหายเลยที่จะลองข้อต่อไปค่อนข้างเจ็บปวดใจนิดนึงแต่เขาว่าต้องตัดให้ได้ก็คือการซื้อของน่ารัก ก็ไม่ซะทีเดียวต้องขอวงเล็บหน่อยว่าการซื้อของน่ารักที่ไม่สามารถเอามาใช้งานได้ต้องวงเล็บแบบนี้เพราะว่านัดเป็นคนประเภทที่ชอบซื้อของจุกจิกเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วมันแบบคือตอนที่เราเห็นเนี่ยมันฟินตามากเรารู้สึกว่าถ้าเรามีในครอบครองมันจะเป็นที่แบบจุกจิกน่ารักน่าทะนุถนอมน่ารักมากเลยแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราซื้อมามันไม่ใช่ของใช้อะค่ะมันเป็นของที่มีคุณค่าทางใจอย่างเดียวแล้วมันแบบไม่สามารถนำไปใช้ต่อได้นอกจากวางน้องแมะไว้ที่เดิมซึ่งตอนนี้มันมีของหลายๆชิ้นที่เราซื้อมาด้วยแบบใจโดนบันดาลอารมณ์ชั่ววูบอย่างสิ้นปีนัดเคลียร์บ้านใช่ไหมแล้วเราก็เลยเอาของที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยมาวางรวมๆกันแล้วมันมีจำนวนเยอะมากทั้งตุ๊กตาจุกจิก ทั้งกล่องสุ่มบ้าน3ชั้นอพาร์ตเมนต์ที่เป็นบ้านของเล่นใช่นัดซื้อบ้านของเล่นเพราะมันน่ารักมากมันไม่ได้เอาไว้ใช้งานเหมือนสมุดดินสอหรืออะไรแบบนี้ค่ะนั่นก็เลยมีความรู้สึกว่าซื้อได้แต่ต้องซื้อให้น้อยลงกว่านี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้พอเอามารวมกันมามองจริงๆตรงเนี้ยคือกองเงินทั้งนั้นเลยนะที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเขาเต็มที่เลยแล้วเราวางเขาไว้เฉยๆก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เซตของเหล่านั้นนัดส่งต่อให้หลานให้น้องอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้เขาไปอยู่กับคนที่จะได้ใช้ประโยชน์มากกว่าเราเนี่ยแหละทำให้ปี2026นัดจะซื้อของอะไรก็ตามที่น่ารักแต่ต้องสามารถใช้ทำงานได้ด้วยใช้ประโยชน์จากเขาได้ด้วยจะแบบเอามางุ้งงิ้งชื่นชมเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้น่าจะต้องกัดฟันถ้าจะซื้อแบบอะไรน่ารักคือมันต้องใช้ได้จริงไม่งั้นเรามาเจอเขาอีกทีแบบเคยซื้ออันนี้น่ารักมาแต่ว่าเขาเสื่อมสภาพไปแล้วอย่างเช่นเทียนหอมที่บ้านมีเยอะมากแต่มันก็จะมีแพ็กเกจจิ้งน่ารักกุ๊กกิ๊กนะก็แบบอยากได้ก็เลยซื้อมาปรากฏว่าไม่กล้าจุดไม่ยอมใช้จนเทียนหอมหมดอายุน่าเสียดายกว่าอีกเนาะเพราะฉะนั้นจะมีสติในการซื้อของมากขึ้นของน่ารักแล้วก็บวกต้องได้ใช้งานด้วยนะคะโอเคท่องข้อต่อไปนะคะคือการว่างแล้วเล่นโทรศัพท์กินเวลานัดมากไหนๆชีวิตนี้ในการทำงานสายอาชีพประมาณนี้มันต้องจ้องจออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ iPhone iPad MacBook ในการถ่ายคลิปในการตัดต่อวิดีโอในการโพสต์งานอะไรต่างๆคือด้วยเนื้องานมันต้องจ้องจออยู่แล้วแต่ว่าเวลาว่างก็ยังจะเอาไปจ้องจออีกเหรอจ้องจนแบบสกินไทม์มันแทบจะคุมเวลาเดย์ไทม์ทั้งหมดของนัดที่นัดไม่ได้หลับตานอนซึ่งมันเยอะเกินไปแล้วเอาจริงๆที่เรามานั่งเสียใจในช่วงสิ้นปีว่าเราแบบไม่ได้อ่านหนังสือเยอะเท่าที่ควรปีที่เรานั้นอ่านหนังสือจบแค่เล่มเดียวซึ่งเป็นประวัติสถิติที่ฉันอ่านได้เล่มเดียวต่อเลโก้หมีภูตั้งแต่เดือนมกราธันวาที่แล้วยังไม่เสร็จเลยง่ายนิดเดียวยังไม่เสร็จเลยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะอะไรเลยมันเป็นเพราะว่าตัวนัดเองนี่แหละที่เอาเวลาไปเสพกับ
คอนเทนต์ไปเสพกับโทรศัพท์แล้วมันเป็น muscle memory มากเลยนะวางอยู่บนโต๊ะเฉยๆเราก็สามารถกล้ามเนื้อเราจำได้เลยว่าหงายซิหงายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ muscle memory จำได้นอกจากโทรศัพท์จะกินเวลาของเราแล้วมันยังกินโฟกัสของเราด้วยนะคะนันจำได้ว่านันไปอ่านจากหนังสือเล่มนึงเรื่องความมั่งคั่งทั้ง8ที่เงินไม่สามารถซื้อได้เหมือนเขาสรุปประมาณว่าคนเราอะ easy dopamine ซึ่งโดพามีนมันเป็นสารที่ทำให้เรามีความสุขใช่ไหมแล้วเหมือนแบบโดพามีนอันเนี้ยมันจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราเคยดูคลิปนึงมีความสุขแหละแต่พอเราเสพ easy dopamine บ่อยๆอะมันจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าอยากจะได้คลิปเพิ่มเพื่อให้ได้ระดับโดพามีนมีความสุขเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเราก็จะยิ่งไถมากขึ้นเพราะว่าเราอยากจะได้มากขึ้นเพื่อให้เราแฮปปี้เท่าเดิมแล้วมันก็อาจจะไปถึงจุดที่เราดูอะไรแล้วเราไม่แฮปปี้เราก็ได้มันก็จะเป็นความซึมอะไรแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้จะต้องจับมือตัวเองว่าจะไม่หงายโทรศัพท์ขึ้นมาให้ง่ายขนาดนั้นนะคะเอาไว้ทำงานเอาไว้ตัดต่อเอาไว้ทำอะไรแบบปกติพอแล้วก็เปลี่ยนจากการจ้องจอไปจ้องอะไรที่เป็นอนาล็อกมากขึ้นไม่ว่าแบบจะไปจ้องกระดาษอ่านหนังสือจะไปจ้องสมุด journal เอาไว้เขียนหรือว่าจะไปจ้องเวิร์กช็อปไปจ้องอะไรที่เป็นแบบลูกปัดหินเหินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคเราต้องไปจ้องอนาล็อกมากขึ้นข้อต่อไปก็คือการตัดสินใจถูกผิดอันนี้สำหรับความคิดนั่นเองนะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดถ้าเราเป็นคนนอกคืออย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีรุ่นน้องที่สนิทกันมาปรึกษาว่าแบบจะทำงานต่อหรือว่าจะลาออกดีในใจของเรานะตอนนั้นที่แบบน้องมาถามเรื่องเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอย่าลาออกเลยในใจนะคือว่าอย่าลาออกเลยเพราะว่าเราเห็นน้องแฮปปี้กับที่ทำงานมากวันหยุดดีสวัสดิการโอเคเจ้านายโอเคคือทุกอย่างมันดีมากเราก็เลยแบบตัดสินใจไปลึกเลยว่าอย่าลาออกเลยแต่หลังจากที่น้องเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดว่าแบบทำไมมีความคิดถึงอยากจะลาออกขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกผิดมากแบบเราเป็นใครไปตัดสินน้องว่าการลาออกของน้องจะถูกหรือผิดหรือไปบอกให้เขาอยู่ต่อแบบฉันเป็นใครแล้วก็จากที่น้องเล่ามาเขามีคำตอบในใจอยู่แล้วด้วยซ้ำว่าเขาอยากลาออกแบบรู้สึกแย่มากตอนในใจรู้สึกแบบทำไมฉันเป็นคนแบบนี้นั่นก็เลยรู้สึกว่าคนเราอะเปรียบเหมือนกับหนังสือ1 เล่มซึ่งการที่คุณเกิดมาคนละพ่อคนละแม่หรืออยู่คนละที่แค่เนี้ยบทนำหนังสือหน้าแรกเราก็เขียนไม่เหมือนกันแล้วอะเพราะฉะนั้นการเขียนในหน้าต่อๆไปหรือว่าบทต่อๆไปของหนังสือชีวิตเราเนี่ยมันก็จะไม่มีทางซ้ำกันเลยหรือมันอาจจะซ้ำกันบ้างบางเรื่องแต่ว่ามันก็จะไม่มีทางเขียนเหมือนกันหมดทุกบรรทัดแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เลยว่ามันไม่มีอะไรถูกมันไม่มีอะไรผิดเลยเพราะว่าเราไม่รู้เงื่อนไขอะไรของใครอย่างลึกซึ้งเลยเราไม่มีทางรู้เลยว่าการตัดสินใจนั้นถูกหรือผิดถ้าเราเป็นคนข้างนอกแบบไม่ใช่เจ้าตัวที่ตัดสินใจเราก็เลยว่าโอเคนั้นเราจะเริ่มจากตัวเองว่าใครจะลาออกจะทำงานต่อหรือใครจะดรอปเรียนหรือใครจะไปเรียนต่อใครจะซื้อบ้านหรือใครจะเช่าบ้านใครจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานใครจะมีลูกหรือจะไม่มีลูกไม่มีถูกไม่มีผิดเลยมันจะเป็นการตัดสินใจที่เราอ่านหนังสือประจำตัวของเราแล้วอะว่าเราจะตัดสินใจแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่เป็นใครตัดสินไม่ได้ทั้งนั้นอย่างสุดท้ายที่ไม่ได้ไปต่อนะคะก็คือนึกถึงแต่เป้าใหญ่ปีที่แล้วนึกถึงแต่เป้าใหญ่บ่อยมากคือนึกไว้ตลอดในหัวแทบจะ365วันเลยว่าอยากทำแพนเนอร์อยากทำแพนเนอร์อยากทำแพนเนอร์แล้วก็ท่องเนี่ยมาแทบจะ365วันแต่ว่าสิ่งที่เวิร์กสำหรับนัทอะคือเราต้องไม่โฟกัสเป้าใหญ่แต่มาโฟกัสเป้าเล็กๆในแต่ละวันต่างหากอะเพราะว่านัดเพ้อมาก เพ้อกับเป้าใหญ่มากว่าแบบอยากทำแพนเนอร์อยากทำแพนเนอร์อยากทำแพนเนอร์แต่ว่าไม่มีวันไหนที่เริ่มลงมือทำสักทีแล้วก็มาเริ่มลงมือทำเอาซะแบบกระชั้นชิดจนเบิร์นเอาท์ทั้งที่จริงมันสามารถทยอยทำทีละนิดผสมวันละหน่อยเก็บทีละนิดทีละน้อยจนขึ้นเป็นเล่มได้เลยอย่างปีนี้ต้นปีตั้งเป้าหมายอะไรไว้น่าจะตั้งให้เสร็จแล้วก็จะไม่สนใจเป้าใหญ่อีกเลยแต่จะมาสนใจเป้าเล็กๆประจำวันว่าโอเคไอ้ที่เราเขียนว่าเป้าใหญ่อะเราเข้าใจแล้วแต่เป้าเล็กที่ต้องทำประจำวันเนี้ยของวันจันทร์วันนี้ที่เท่าไหร่ของวันอังคารที่13 มกราเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างมานั่งเปิดแพนเนอร์ดูเลยว่าโอเคอยากทำแพนเนอร์วันนี้คือมีแปะบอร์ด Pinterest ใช่ไหมอะไรเงี้ยคือต้องโฟกัสแบบนี้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดนึกถึงแต่เป้าใหญ่แล้วเราไม่ได้ทำ to do list ประจำวันในเรื่องนั้นเก็บสะสมไปเรื่อยๆคือรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ก้อนใหญ่ที่สมบูรณ์เหมือนถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าโกของเราคือก้อนสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่เราจะต้องคอยเก็บสะสม1วันเล็กๆที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆของเราบวกกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอสิ้นปีมันจะกลายเป็นก้อนใหญ่ที่เป็นเป้าใหญ่ของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไปโฟกัสไอ้สี่เหลี่ยมก้อนเล็กนั่นในแต่ละวันโฟกัสที่วันนี้วันเดียวว่าวันนี้ต้องทำอะไรพ
พอถึงพรุ่งนี้ก็ค่อยโฟกัสพรุ่งนี้ต่อใช้ชีวิตไปทีละวันแบบตั้งใจแล้วรู้สึกว่าวิธีนี้มันก็ทำให้เราเลิกกังวลได้ในระดับหนึ่งเลยนะเหมือนตอนแรกก็จะกังวลว่าจะทำได้ไหมไอ้เป้าใหญ่นั่นแล้วนึกถึงมันทุกวันแต่ว่าพอกลายเป็นว่าเลิกนึกถึงเป้าใหญ่แล้วมาทำก้อนกลมๆเล็กๆเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ไหมแต่อย่างน้อยมันก็ได้บวกเป็นก้อนไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูผลตอนสิ้นปีมันก็สร้างกำลังใจเหมือนกันเพราะว่าอันเล็กๆมันทำง่ายกว่าอันใหญ่นี่ก็เลยเป็นลิสต์ทั้งหมดนะคะที่นัดลองรีเฟล็กมาแล้วก็จะไม่ได้ไปต่อหรือว่าทำให้น้อยลงในปี 2026 ถ้าเกิดใครมีลิสต์ไหนน่าสนใจหรืออยากทำให้น้อยลงหรืออยากจะทำมากขึ้นก็สามารถมาแบ่งปันกันใต้คลิปได้นะคะเราจะได้ไปอ่านเก็บไว้แล้วก็เพิ่มลิสต์หรือว่าลดลิสต์ให้ตัวเองด้วยขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์นี้นะคะไว้เจอกันใหม่การคุยครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ